สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนการนำเสียงใน OBS นะครับเข้าไปใน Discord นะครับเป็นเสียง Output ที่เพื่อนๆใช้ในการสตรีมตามปกตินะครับเวลาเพื่อนๆสตรีมปกติใช่ไหมครับมักจะมีใส่เสียง Background นะครับหรือเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปนะครับเพื่อให้เพื่อนๆในสตรีมได้ยินแต่ว่าใน Discord นะครับจะได้ยินแค่เสียงไมค์เท่านั้นวันนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหานี้กันนะครับโดยการนำเสียงทั้งหมดใน OBS ที่เพื่อนๆจัดไว้นะครับเข้าไปแทนเสียงไมค์เพื่อใช้แสดงออกใน Discord นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีโปรแกรมตัวหนึ่งก่อนนะครับตัวนั้นนะครับก็คือ VB Cable นะครับVB Audio Cable ตัวนี้นะครับเราต้องเข้าไปโหลดมาติดตั้งก่อนนะครับจะเป็นไดเวอร์ตัวกลางนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นตัวแทนนะครับในการส่งเสียงระหว่าง Discord กับ OBS ได้นะครับตรงนี้นะครับเข้ามาเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดของ Windows ก็กดดาวน์โหลดของ Windows ได้เลยนะครับทีนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ระบบของ OBS เนี่ยตั้งแต่ต้นนะครับเอาเสียงเข้าไปใส่แทนไมค์ใน Discord เนี่ยมันจะเกิดเสียงสะท้อนนะครับเพราะงั้นเราจะจำเป็นที่จะต้องทำกระบวนการนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันมีไดเวอร์เฉพาะขึ้นมาจะได้ไม่เกิดการสะท้อนของระหว่างไดเวอร์ด้วยกันนะครับโอเคผมก็แตกไฟล์ก่อนนะครับสำหรับใครที่มีหน้าต่างไม่เหมือนกันก็ลองพยายามนิดนึงนะครับอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของโปรแกรมที่ใช้งานนะครับในการแตกไฟล์ออกมานะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้นะครับโปรแกรมของ VB Audio Cable มาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำการติดตั้งนะครับSetup กด Yes Install Driver โอเคตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเอานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการเช็คไดเวอร์นะครับว่าไดเวอร์ที่เราติดตั้งไว้เนี่ยขึ้นมาหรือยังนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาหน้าหลักสักครู่นะครับโอเคตามนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูที่Diver Sound นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กดปุ่ม Windows นะครับทำตามผมง่ายๆนะครับเผื่อ Windows บาง Windows มันไม่เหมือนกันนะครับหน้าต่างจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือง่ายๆคือกดปุ่ม Windows ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ Control นะครับ TRL นะครับถ้าพิมพ์ให้เต็มก็ PANEL นะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็คลิกเลือกที่ Control Panel ของเครื่องนะครับปุ๊บมันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมย้ายกลับไปหน้าเดิมก่อนนะครับโอเคมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าหน้าต่างเพื่อนๆไม่เหมือนกันนะครับให้ดูด้านบนขวานะครับแล้วก็เลือกจากแคตตาล็อกตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น small นะครับแล้วก็หาคำว่า sound จะอยู่ตรงนี้นะครับกดขึ้นมาที่ sound นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆติดตั้งตัวไดเวอร์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงอะไรในเครื่องตัวเองนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เราติดตั้งไดเวอร์เสร็จแล้วเนี่ยค่า default ของตัวเสียงนะครับมันจะไปอยู่ที่ driver cable input นะครับหรือก็คือของ VB Audio ตัวใหม่ที่เราติดตั้งมาตอนนี้เพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับให้เปลี่ยนนะครับ driver เสียงตัวนี้นะครับกลับไปเป็นตัวเดิมที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเครื่องเพื่อนๆเนี่ยตอนที่ใช้อยู่ปกติเนี่ยมันเป็น driver ชื่ออะไรก็ลองกดเปลี่ยนของผมมันจะมีทั้งเสียงออกจอเสียงออกลำโพงครับก็เดี๋ยวผมเอาเสียงออกลำโพงนะครับก็เซต default ไว้ปุ๊บโอเคตอนนี้เสียงจะกลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะครับมีเสียงออกลำโพงได้ปกติเลยนะครับต่อมานะครับมาดูที่ recording นะครับตัว recording นะครับหลังจากที่เราติดตั้ง driver เสร็จแล้วนะครับก็จะมีส่วน cable output ตัวนี้แสดงขึ้นมานะครับถ้ามีตัวนี้อยู่แปลว่าใช้ได้ตอนนี้ติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่แล้วเราก็ปิดเลยโอเคอันนี้ปิดไม่ใช้แล้วนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการตั้งค่าที่ OBS ต่อเป็นลำดับถัดไปนะครับเริ่มจากนะครับเพื่อนๆคลิกเข้าที่ไฟล์ข้างบนนะครับแล้วก็เลือก setting นะครับแล้วก็เข้ามาที่ audio นะครับในส่วนของ audio นะครับตรง advanced ตัวนี้นะครับ monitoring device เนี่ยเพื่อนๆนะครับถ้าตอนนี้เป็น default อยู่นะครับหรือเป็น driver ตัวอื่นให้เลือกเป็น cable input นะครับโอเคตัวนี้นะครับเป็น cable input ตัวนี้นะครับจากนั้นก็กดตกลงโอเคเรียบร้อยนะครับเราจะมาเช็คกันนะครับว่าเสียงเนี่ยเข้า Discord หรือยังให้มาดูที่ Discord นะครับเพื่อนๆลองดูที่ Discord นะครับตอนนี้ผมพูดอยู่เนี่ยมันเป็นเสียงที่เข้าไมค์ไปใน Discord นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเสียงมีสีเขียวขึ้นมาตรงกลางหน้าจอถูกไหมครับนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไดเวอร์นะครับคลิกขวาที่ตัวไมค์ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็เลือกที่ Input Device แล้วก็เลือกนะครับเป็น Cable Output นะครับปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าผมพูดอยู่ตอนนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงผมอยู่นะครับมันเป็นเสียงใน OBS นะครับแต่ว่าเสียงจะไม่เข้าที่ Discord นะครับเพราะว่าไดเวอร์เราเปลี่ยนไปแล้วเราไม่ได้ให้
Discord รับเสียงจากไมค์นะครับเรากลับไปดูที่ตัวของOBS กันนะครับตัว OBS นะครับถ้าเราอยากให้เสียงไมค์ตัวนี้เข้าไปใน Discord ด้วยนะครับเราก็ต้องตั้งค่านะครับดูที่ Audio Mixer นะครับต่อมาก็ลองดูที่เฟืองนะครับพอมาถึงเฟืองเสร็จแล้วกดขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ลองเลื่อนมาดูข้างล่างนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมีข้อobject เยอะแยะ object พวกนี้มันสามารถส่งเสียงได้และทุกครั้งนะครับที่เพื่อนๆอยากให้เสียงไหนเข้าไปใน driver ของ cable output ตัวนี้เพื่อนๆจะต้องมานั่งติ๊กเลือกนะครับอย่างเช่นตัวนี้ HyperX นะครับเป็นไมค์ที่ผมใช้อยู่ผมก็คลิก monitor off นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น monitor and output นะครับทีนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเสียงใน OBS นะครับสามารถเข้าไปที่ Discord ได้สังเกตได้จากการที่ผมพูดนะครับแล้วขอบสีเขียวของ Discord มันสว่างขึ้นมาถ้าผมปิดเสียงไมค์นะครับในตัวของ OBS เนี่ยตัวเขียวๆเนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมนับ 1-5 นะครับเริ่มจาก 1 5 เห็นไหมครับตอนที่ผมนับ 2-4 เนี่ยเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเพราะว่าผมปิดเสียงใน OBS นะครับแต่นับ 1 กับนับ 5 เนี่ยเสียงเพื่อนๆได้ยินนะครับแล้วก็ Discord ก็มีสีเขียวขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับต่อมานะครับตัวเพลงนะครับที่เพื่อนๆจะใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆก็อยากให้เสียงเพลงใน OBS เข้า Discord ด้วยถูกต้องไหมครับเดี๋ยวเราลองเพิ่มตัวเพลงเข้าไปก่อนนะครับผมคลิกที่บวกนะครับตรงหน้าต่างของซอสตัวนี้นะครับคลิกบวกนะครับแล้วก็เลือกmedia source นะครับเราตั้งชื่อใหม่นะครับเป็นnew song นะครับปึ๊บเสร็จแล้วก็เลือกไฟล์เพลงนะครับโอเคผมเลือกเป็น on the lock นะครับเป็นเพลงในร้านบาร์ที่ผมเปิดนะครับตอนนี้มีเสียงขึ้นมาแล้วอาจจะดังไปนิดนึงขออนุญาตลดหน่อยนะครับโอเคคือเพื่อนๆเปิดเสียงเพลงเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเสียงเพลงตัวนี้อาจจะยังไม่เข้าใน Discord นะครับเดี๋ยวผมลองหยุดพูดนะครับแล้วเดี๋ยวลองดันเสียงขึ้นมาดูเห็นไหมครับเสียงมันไม่เข้าใน Discord หน้าต่างกรอบมันยังไม่ขึ้นสีเขียวนะครับอย่างแรกที่ต้องตั้งค่านะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ Discord มีระบบตัดเสียงที่ดีนะครับเพราะงั้นเสียงรบกวนที่ไม่ใช่เสียงพูดเนี่ยมันจะตัดทิ้งให้เราคลิกซ้ายนะครับที่ตัว noise suppression เปิดขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็คลิกซ้ายปิดตัวที่ติ๊กถูกตรงนี้นะครับให้มันเป็นกากบาทหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็กลับไปที่หน้าต่าง OBS นะครับแล้วก็มานั่งตั้งค่าในส่วนของตัว monitor output ด้วยนะครับก็คือเข้ามาที่เฟืองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมาหาตัว new song อันนี้คือ new song นะครับที่ตั้งค่าไว้เราก็เลือกเป็น monitor and output นะครับตอนนี้นะครับเพลงตัวนี้จะสามารถเล่นเข้าไปใน Discord ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองปิดเสียงพูดแล้วผมลองเปิดเพลงนะครับแล้วก็ดูนะครับว่ากรอบสีเขียวเนี่ยขึ้นไหมถ้าขึ้นแปลว่าอันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสีเขียวขึ้นสามารถใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าการที่มันขึ้นกระพริบติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวการสตรีมของเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เสียงคนพูดเป็นหลักนะครับมันอาจจะมีเสียงที่แบบว่าไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดมันก็เลยไม่ได้ส่งเสียงตัวนี้เข้าใน Discord ทั้งหมดอาจจะมีเสียงขาดหายบ้างแต่ว่าตอนนี้สามารถใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองเร่งเสียงหรือดันเสียงนะครับขึ้นมาเพื่อแข่งกับเสียงไมค์ของเพื่อนๆเองนะครับเวลาที่คนอื่นเขาได้ยินเสียงเราพูดเนี่ยเขาก็จะได้ยินเสียงดนตรีด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับคลิปนี้มีประโยชน์ไหมครับสามารถใช้งานได้ตามที่ต้องการเลยนะครับเอาเสียง OBS เข้า Discord สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับหลักสูตรกระมังการเป็น VTuber นะครับอะไรบ้างที่เป็นเทคนิคอลนะครับในการใช้เป็น VTube เนี่ยสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย